มาคุยกันถึงเรื่องระบบนะคะเรามีแขกรับเชิญ3 ท่านนะคะในวันนี้แน่นอนนะคะจะมีคุณอุ๊สาวนีเทอร์แบกอยู่กับเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณอุ๊ค่ะสวัสดีจากเนเธอร์แลนด์นะคะค่ะคุณอุ๊วันนี้รับหน้าที่เป็นล่ามนะคะเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นวิทยากรนะคะเป็นสปีกเกอร์ค่ะส่วนท่านที่2ค่ะคุณวินเซนต์เทอร์เบกค่ะสวัสดีค่ะคุณวินเซนต์ Thank you for joining our program ค่ะคุณวินเซนต์ก็อยู่ที่เนเธอร์แลนด์เหมือนกันนะคะคุณวินเซนต์เป็นนักประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็โดยอาชีพเนี่ยตอนนี้เป็นบรรณาธิการใช่ไหมคะคุณใช่ค่ะใช่ค่ะคือวินเซนต์ก็เป็นคู่ชีวิตนะคะแล้วก็คือเขาเป็นนักประวัติศาสตร์แล้วก็โดยอาชีพก็คือเป็น journalist ค่ะเป็นนักสื่อสารมวลชนนะคะปัจจุบันก็เป็นบรรณาธิการอยู่international magazine นะคะค่ะคือคุณวินเซนต์ก็จะทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อในวันนี้เลยนะคะว่าประวัติศาสตร์70 กว่าปีด้วยนะคะหลังสงครามโลกครั้งที่2ของเนเธอร์แลนด์พัฒนามาสู่เรื่องของการตายดีในปัจจุบันได้อย่างไรเพราะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย palliative care แล้วก็คือการตายดีเป็นอันดับ1ของโลกเลยนะคะในแวดวงสาธารณสุขยอมรับกันแบบนั้นค่ะส่วนผู้ร่วมรับเชิญท่านที่3ของเรานะคะคือดร.ประชาทิพย์กทานะคะดร.ประชาทิพย์ค่ะก็หรือดร.เอนะคะเป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะดร.เอค่ะครับสวัสดีครับที่เราเรียนเชิญดร.เอมาในวันนี้นะคะก็คือว่าอยากจะให้เนื่องจากดร.เอนะคะเรียนจบด้านมนุษยวิทยาระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยเนเธอร์แลนด์นะคะซึ่งก็รู้เรื่องเกี่ยวกับเนเธอร์แลนด์พอสมควรเลยทีเดียวอย่างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วย้อนกลับไปดร.เอเคยทำงานเป็นนักวิจัยแล้วก็ในการพัฒนาระบบเกี่ยวกับเรื่องของนำเอาเรื่องสังคมและวัฒนธรรมเข้าสู่ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนะคะอยู่ที่สถาบันวิจัยสังคมและสาธารณสุขและสุขภาพนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานของภาครัฐของเรานะคะที่พยายามที่จะทำงานวิจัยนำเรื่องเพื่อพัฒนาระบบสาธารณสุขของเราของระบบสุขภาพของเราเพราะฉะนั้นเรามี3ท่านอยู่เราในวันนี้ค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเพราะว่าทราบมาว่าคุณวินเซนต์เตรียมข้อมูลมาให้เราเยอะมากเต็มที่เลยทีเดียวอยากจะยกเวทีให้กับคุณวินเซนต์เลยค่ะเชิญค่ะ Vincent the state is your now เดี๋ยวอูจะทำหน้าที่แปลเป็นภาษาไทยนะคะจะได้ง่ายกับผู้ฟังก็คือเดี๋ยวจะแปลสไลด์ by สไลด์นะคะค่ะแล้วถ้าสมมติว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็โน้ตไว้หรือสอบถามมาได้นะคะมีทีม backstage นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปสู่การบรรยายอยากจะขอเชิญชวนผู้ที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะคะเรามีไลฟ์ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะคะถ้าหากว่าฟังมีข้อสงสัยมีคอมเมนต์หรืออาจจะไม่ได้คำถามก็ได้นะคะความคิดเห็นสามารถที่จะเขียนเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะแล้วก็เราจะมีทีมงานค่ะที่จะเก็บเอาคำถามคอมเมนต์เหล่านั้นเพื่อที่จะถามกลับเข้ามาในกลุ่มของเรานะคะเรียนเชิญนะคะด้วยความยินดีค่ะค่ะ Okay Vincent now the stage is yours. Thank you very much. Welcome everybody, and first I apologize for not speaking Thai to you. Unfortunately, my Thai is very nitnoy, so in order to bring everything correctly, I choose to speak English to you. I will share my screen now with you. Yeah. ดิฉันเขาก็ขออภัยนะคะที่ภาษาไทยเขาพูดได้แค่นิดหน่อยนะคะก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะคุยกันเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ Right. I was asked to speak a little bit about how here in the Netherlands and Europe we deal with life when there comes to an end of a life, and also how we deal with death. Since this is also the Peaceful Death Organization, I choose to emphasize at the moment how in the Netherlands euthanasia has been arranged, and we'll see how far we get with that.
ก็วินเซนต์จะเริ่มต้นด้วยการคุยถึงเรื่องการตายดีนะคะคือ euthanasia นะคะ Good Death ของเนเธอร์แลนด์ให้สอดคล้องกับ organization Peaceful Death ด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่เนเธอร์แลนด์เขาก็มีประสบการณ์ในเรื่องนี้พอสมควรนะคะ Right. This is a little about myself. I'm 44 years old. I live in Arnhem in the Netherlands together with my wife Sawani. Well, she's just one floor up from me. I hold an MA in history and journalism. Well, this lady you know. Oh, here we go. This lady you know. This is my wife. I married her in 2014 in Lockbody. And it's also good to get to know my mother and my father. And both you can see that they have both passed away. And well, we shall mostly deal with the passing of my father, but I wanted to introduce them to you because they will come back in my story. คุณวินเซนต์นะคะก็อายุ14 ปีนะคะอยู่ที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็จบปริญญาโทด้านประวัติศาสตร์แล้วก็สื่อสารมวลชนนะคะก็สมรสกับแต่งงานกับอูเนี่ยแหละค่ะเป็นภรรยานะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่2ท่านข้างล่างนะคะก็เสียชีวิตแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะโฟกัสในเรื่องของคุณพ่อนะคะโทนี่เทอร์เบกนะเพราะว่าคุณพ่อผ่านกระบวนการ euthanasia นะคะคือการ Good Death นะคะก่อน Okay. Okay. Well, I've prepared a presentation both on euthanasia and on elderly homes, but I think the first part will already be enough for today. I would like to explain a little bit first about how the Netherlands ended up legalizing euthanasia, and I would like to close off with explaining how it went when my father chose to go for euthanasia. I will take you into well, how I look back to that and everything. So that's what we're going to do now, and I think the elderly home will be already something may have to be happening another time. ก็วันนี้เราจะโฟกัสในเรื่องของว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยผ่านกระบวนการ euthanasia ประวัติศาสตร์เป็นอย่างไรนะคะจากนั้นก็จะไปดูขั้นตอนกระบวนการที่คุณพ่อวินเซนต์ผ่านมาเพื่อเป็นตัวอย่างนะคะในส่วนของเรื่อง quality of life กับ elderly home ด้วยเวลาวันนี้อาจจะเป็นเซสชั่นต่อไปหรือในอนาคตเราค่อยมาพูดคุยกันตรงนี้นะคะ next Yep. Okay. A couple of words on euthanasia. It's a word that comes from Greek originally. You can see it written there, and it is comprised of the words "ei," which is good, and "thanatos," which means death. So literally, it means it's a good death. Oh. Okay, go ahead, Finn. I already said that. Yeah. Okay. Good. First of all, why did the Netherlands manage to decide to legalize euthanasia? In order to start at the very beginning, I would like to briefly give you a bit of an idea how the Netherlands is organized politically, because it's important to know how it came into existence. The Netherlands is a parliamentary democracy, and the second chamber, the most important house in parliament, consists of 150 seats. There's proportionate representation, which means that unlike in the United States or in the United Kingdom, we've got a lot of different political parties. Currently, there are 16 parties in parliament, and this means that every government is formed by making coalitions. The ones who together form a majority, they have to kind of compromise deals. That's how politics is being done in the Netherlands. ค่ะวินเซนต์เชื่อมโยงมาแรกๆเลยนะคะว่าในเรื่องของว่าทำไมกฎหมายเนี่ยมันถึงได้ถูกนำเข้ามาในระบบของประเทศนี้นะคะอันแรกเลยคือประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยมีเรียกได้ว่าระบบรัฐสภาที่เป็นประชาธิปไตยนะคะแล้วก็มีสวนะคะ150ที่แล้วก็ในลักษณะของพรรคการเมืองเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่อังกฤษหรืออเมริกาที่จะมีแค่2พรรคใหญ่เท่านั้นที่มีเสียงข้างมากนะคะแต่จะเป็นการทำงานร่วมกันของ16พรรครัฐบาลที่มีเสียงมีสิทธิ์มีเสียงในการออกสิทธิ์ออกเสียงนะคะก็คือเป็น coalition forming นะคะอันนี้มันเลยทำให้การเมืองของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นประชาธิปไตยที่ไม่ได้มีพรรคหนึ่งพรรคใด dominant นะคะโอเคค่ะ Okay. Well, I've got a series of pictures for you here. This is about 100 years ago how the Netherlands looked like. I just grabbed some pictures from the internet. In the middle, you can see a picture of the Queen at the time, and you can see that from this there is an image of
to me, it looks like it's very organized, it's very stern, it's very conservative. There was not a lot of place for happiness. It was hardworking and everything had to be strict. And there was also a strong influence of the church, both Protestant and Catholic, but that was the predominant factor in society. อันนี้คือภาพของสังคมเนเธอร์แลนด์เมื่อในช่วง100ปีที่ผ่านมานะคะคุณกลางก็จะเป็นพระราชินีนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าสภาพสังคมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรียกได้ว่าทำงานหนักนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้มีสีสันเท่าไหร่แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าศาสนาหรือแคทอลิกเนี่ยก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นโดมิเนนต์ก็คือเป็นสังคมของศาสนาคริสตจักรเป็นส่วนใหญ่นะคะ Yeah. Okay. Well, if you take pictures of what the Netherlands looks like nowadays, you can see that it is gone colorful. And colorful in many different ways. We celebrate, we go out, we have a lot of money to spend and go out in shops and buy everything. You can see a picture of the Dutch national football team, and it is a mixture of people from all over the world. People can smoke marijuana, there's gay marriage allowed, people individually express themselves everywhere. So you can see that from almost a black and white society where nothing was possible, all of a sudden everything is possible. This is a transition that happened over the last 100 years. การเปลี่ยนแปลงในช่วง100ปีที่ผ่านมานะคะจากที่ภาพแรกที่เราเห็นมันเป็นภาพแบบ black and white แล้วก็มีความเคร่งเครียดเนี่ย100ปีต่อมาเราจะเห็นว่าสีสันของสังคมเนี่ยมันมีมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลของทีมชาติดัตช์หรือการมีเขาเรียกว่าเศรษฐกิจที่ดีขึ้นมีเงินใช้ขึ้นแล้วสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยเนี่ยการที่กฎหมายของการที่สูบกัญชาได้อย่างเสรีหรือ gay marriage นะคะก็หรือเพศที่3เนี่ยก็แต่งงานกันได้อย่างเสรีค่ะ Yeah. Okay. So why do I tell all this? Well, everything what I've told in the last 3 slides, they come together in this graph. This graph shows you how the influence of religion has gone down over roughly the last century. This graph lasts until 2008, but what I'm particularly interested in is the phase between 1980 and 2000. You can see that I have put a green circle around it. Take a look at the red and the blue arrows because they indicate the amount of people adhering to a Protestant religion and to a Roman Catholic religion, and they have both gone down since in the last century. Well, those figures were reflected in Parliament because until the 1990s, there was always a majority in Parliament for parties who were founded on a religious basis. In other words, they felt that conservative traditional values were important, and as long as they were the majority in Parliament, there was not going to change anything. And as from the mid-1990s, you see that all of a sudden, the people who do not have a religion take the majority in the general population, and that is reflected in Parliament. All of a sudden, the people who do not value religion as so important took the majority. And that led to the fact that other facts, other moral issues, other ethical issues could so all of a sudden could be debated. And they were more on the individual, on the self-determination, not so much on the community. And that will have a far-reaching consequence. โอเคค่ะก็ที่วินเซนต์เล่าไปถึง2สไลด์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเชื่อมโยงมาถึงสไลด์นี้นะคะอันนี้คือจะเป็นกราฟที่แสดงให้เห็นว่าอิทธิพลของศาสนาจักรนะคะกราฟสีแดงเนี่ยมันจะเป็นกราฟของโปรเตสแตนต์แล้วก็สีฟ้าเนี่ยจะเป็นของโรมันแคทอลิกจะสังเกตได้ว่าตลอด100ปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วตัวสีดำเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่ได้มีศาสนา100ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวเลขของคนที่นับถือศาสนาเนี่ยมันลดลงมาแล้วตัวเลขของคนที่ไม่ได้มีศาสนาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นวินเซนต์โฟกัสมาในช่วงของปี1980นะคะหรือประมาณปี2523เนาะเป็นต้นมานะคะช่วงนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าจำนวนของคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาเนี่ยสูงมากขึ้นแล้วศาสนาคนที่นับถือศาสนาเนี่ยมันน้อยลงแล้วมันไปเชื่อมโยงกับพรรคการเมืองอะค่ะโดยที่วินเซนต์โฟกัสไปที่ปีประมาณ1990นะคะก็ประมาณ2533เนาะปี
ปีนี้น่าจะเป็นปีที่เป็นจุดเปลี่ยนนะคะเพราะว่าในพรรครัฐบาลเนี่ยเรียกได้ว่าพรรคที่มีเสียงข้างมากในรัฐสภาเนี่ยเป็นพรรคที่ไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องกับศาสนาเลยทำให้กฎหมายต่างๆที่เป็นปัจเจกบุคคลมากขึ้นการพัฒนาการตัดสินใจที่เป็นตัวเองมากขึ้นแล้วก็มอรัลต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับศาสนาที่ศาสนาจักห้ามเนี่ยมันเริ่มเอามาถูกพูดถึงในสังคมของประเทศเนเธอร์แลนด์มากขึ้นค่ะ Go ahead, Finch. Yeah. Okay. Well, here I've given a little bit of a timeline, and it starts just at the end of the Second World War. But what is interesting here is this phase, because mid-1990s again, that was the first time in history of the Netherlands that a government was formed without any party that relied on religion. And when you make a coalition government, you kind of discuss with each other, okay, this is what we're going to do for the next coming 4 years. This is the topics we are going to tackle. And because there were no longer Christian founded parties in parliament, all of a sudden new ethical topics could be discussed. Do we want gay people to be allowed to be married? And do we allow euthanasia? All of a sudden, these topics, which had been around in society for a long time, all of a sudden, there was a parliamentary majority for these kinds of topics. And you can see in 2001, gay marriage was allowed in the Netherlands, and that was the first country in the world to allow gay people to marry. And this is why I call the Netherlands as a guiding country, because ever since 26 more countries worldwide have followed that example. And the same is with euthanasia. When it was allowed, the Netherlands was the first country in the world to do so. And currently there are 8 countries to have allowed it. In the Netherlands, we also don't make a big deal of if people smoke marijuana, and abortion has been allowed for a long time. These kinds of are also sensitive topics, but they have been arranged in an earlier stage. ค่ะภาพนี้วินเซนต์อยากจะทำเป็นไทม์ไลน์เพื่อให้เห็นกันง่ายๆเนาะแล้วก็โฟกัสมาที่ในช่วงประมาณช่วงกลางของปี 1900 นะคะถึง 1994 ถึง 2000 เนี่ยช่วงนี้มันเป็นอย่างที่อูเล่ามาก็คือว่าพรรครัฐบาลเนี่ยเป็นพรรคที่ไม่ได้มีพรรคที่เกี่ยวกับศาสนาเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงmid 1990 เนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ในรัฐสภาเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เริ่มมีการพูดถึงเรื่อง gay marriage หรือเรื่อง euthanasia นะคะซึ่งมันถูกออกมาเป็นกฎหมายนะคะในปี 2001 และ 2002 นะคะแล้ววินเซนต์บอกว่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยประเทศอื่นๆก็มีกฎหมายนี้ตามมาเขาจึงบอกว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นเหมือนประเทศผู้นำในการทำเรื่องพวกนี้หรือย้อนกลับไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนุญาตให้สูบกัญชาหรือว่าการทำแท้งเสรีอันนี้ย้อนกลับไปก็ประเทศเนเธอร์แลนด์ก็เป็นประเทศแรกเหมือนกันนะคะที่มองในเรื่องนี้แล้วเอาถูกมาบรรจุเป็นกฎหมายของในประเทศค่ะ Go ahead, Vint. Okay, well, the topic of euthanasia I would like to discuss a little bit deeper. Obviously, that's why you asked me for. When you look into it, there is different kinds of euthanasia that are being applied everywhere. I just want to make sure that we're all talking about the same. First of all, and the most commonly practiced one, is passive euthanasia, and this is a fairly simple form. It simply means that treatment is stopped. So if a patient is very sick and is depending on heavy medication and perhaps also dependent on a lot of machinery in the hospital, and that basically this person cannot live independently anymore, well, then there is an option to say, okay, there is no hope for this person to recover, and he or she will die very soon. Let us no longer postpone death and just sit and wait for death to come. We can just switch off the machine or stop administering medication, and then this person will fall away. So this is passive euthanasia. You don't do anything. Literally, you also don't give any treatment anymore. This is, as we'll see in the next slide, this is being practiced in fairly a lot of countries. And there is a next version that is physician-assisted suicide. Basically, this means that a doctor will help you to get some lethal pills. So one person could say, okay, I'm happy to take pills because I want to stop my life.
and the doctor will provide these pills. This is a form of euthanasia that is happening in some places in the world, not a lot. And the version that I'm talking about is active voluntary euthanasia, which basically means that if you indicate that you would like to die, that a doctor comes to your house, gives you a lethal injection, and you die. That is the kind of euthanasia I'm talking about. And that is the kind of the euthanasia that is currently being applied in 9 countries all over the world. โอเคค่ะก็เป็นฉันอยากจะชวนให้มาเห็นภาพของคำว่า good death euthanasia ว่ามันมีความหมายอย่างไรแล้วมันแบ่งเป็นอะไรบ้างนะคะอันแรกเป็น passive euthanasia นะคะในกระบวนการนี้แน่นอนว่าถ้าสมมุติว่าผู้ป่วยเนี่ยเหมือนนอนแล้วมีเครื่องช่วยหายใจหรือมีอุปกรณ์ที่ทำให้เขาให้หายใจได้นะคะแล้วก็ถ้าเขาไม่มีอุปกรณ์พวกนี้เขาก็จะไม่หายใจต่อไปนะคะอันนี้ถ้าสมมุติถอดอุปกรณ์ออกอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน passive euthanasia นะคะอันที่2เนี่ย physical assistant suicide อันนี้คือหมอเนี่ยจะให้ยาค่ะแล้วให้ผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตซึ่งเคสนี้มีค่อนข้างน้อยในบางประเทศก็ไม่ได้มีตรงนี้นะคะส่วนอันที่3เนี่ยเป็นเคสที่วินเซนต์จะเล่าต่อจากนี้ในเนเธอร์แลนด์นะคะแล้วก็ในอีก9ประเทศที่ใช้กันจะเป็น active voluntary euthanasia นะคะก็คือว่าเรียกได้ว่าผู้ป่วยเนี่ยสามารถเรียกร้องให้หมอช่วยทำให้หยุดหายใจได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแพทย์แล้วก็การวินิจฉัยที่ละเอียดต่อไปนะคะก็คือให้หมอมาฉีดยาเราและให้เราเสียชีวิตอันนี้ก็เป็น3เรื่องหลักๆนะคะค่ะแล้วเราจะโฟกัสกันที่ active voluntary euthanasia ค่ะ Go ahead, Vint. Okay, this map I got from Wikipedia, but it shows how the situation is with the different kinds of euthanasia all over the world according to legislation. And you can see with the dark blue versions, that is where active euthanasia is legal. So where a doctor can come and give you a lethal injection and not go to jail. You can see that in Canada, it is allowed. In Colombia, it is allowed. In part of Australia, it is allowed. In New Zealand, it is. And in Europe, you can see the Netherlands, Belgium, and Luxembourg here being, this is where we are, we're being blue. And I'm happy to tell you that also Portugal has in January adopted euthanasia legislation. So also in Portugal here, it will soon be possible to opt for euthanasia. You can see that the light blue color is the predominant color when it comes to countries where a certain type of euthanasia is allowed. This is where it is legal to do passive euthanasia. And the green ones where physician-assisted suicide is legal, that's only in Germany and in Switzerland and certain states in the United States. Oh, and one in Australia. โอเคค่ะอันนี้เป็นแผนที่นะคะเสิร์ชได้ใน Wikipedia นะคะประเทศที่ทำในเรื่องของ active voluntary euthanasia นะคะแล้วก็คือให้หมอมาฉีดยาได้โดยที่ไม่ผิดกฎหมายก็จะมีที่สหรัฐอเมริกาที่แคนาดาโคลอมเบียนะคะแล้วก็เนเธอร์แลนด์เบลเยียมลักเซมเบิร์กนะคะแล้วก็นิวซีแลนด์แล้วก็มีประเทศโปรตุเกสอีก1ประเทศนะคะส่วนประเทศที่ใช้physical assistant suicide is legal นะคะก็คือว่าให้หมอมาเหมือนให้ยานะคะแล้วก็ให้เสียชีวิตเนี่ยก็จะมีในอเมริกาบางประเทศนะคะแล้วในที่เยอรมันนะคะแล้วก็จะมีในบางรัฐของออสเตรเลียนะคะ Next. Yeah, and you can see that well, the rest of the countries either euthanasia is illegal or it is not known what the situation is. ส่วนในประเทศที่เหลือก็จะ euthanasia ไม่ได้ถูก apply ไม่ได้ถูกนำไปใช้เป็นกฎหมายนะก็ยังผิดกฎหมายอยู่หรือบางประเทศก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยนะคะ Okay, well, euthanasia in the Netherlands, as I said, was allowed in 2002. But that doesn't mean that before that it wasn't an issue. It had been a public issue for at least 30 years. So there were at least 30 years of protests, of debates, of people discussing it in television programs, people debating it in parliament. But for 30 years, it was an issue to talk about, but it never
was translated into legislation simply because there was never a parliamentary majority for it. Well, when it was allowed in 2002, they made into the law that if a person would go for euthanasia, there are a number of very strict conditions that all have to be met. Otherwise, euthanasia cannot happen. Oh, I suggest you translate first and then we continue. Yeah, okay. ภาพนี้เป็นวินเซนต์จะแสดงให้เห็นว่า Good Death นะคะหรือการตายดีในประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเริ่มพูดคุยในภาคสังคมมาเมื่อ30กว่าปีที่แล้วนะคะโดยพูดคุยกันในภาคสังคมโต้เถียงรัฐสภาเนี่ยเป็นเวลา30ปีจนมาถึงปี2002เนี่ยค่ะเป็นครั้งแรกที่ออกมาเป็นกฎหมายโดยที่คนหนึ่งเนี่ยถ้าคุณจะขอให้เฮ้ยหมอฉันอยากตายฉันอยากขอเอนโทเนเซียเนี่ยเขาบอกว่ามันมีข้อกำหนดต่างๆที่เข้มงวดมากค่ะ Go ahead, Vint. Yeah. So it's not like, okay, we kind of have somebody who is old and will kind of make their life end. No, it doesn't work that way. It's a process that is very thorough. Basically, you have to meet all kinds of conditions in order to be allowed to choose for euthanasia. First of all is that medically you have reached a stage where there is no possibility of improvement. So, for instance, you have cancer and the doctors have told you there is no chance that you will recover from this. The second one is that suffering has to be unbearable. Somebody's got to be in severe pain, or somebody has to be feeling enormously tired the whole day, or somebody is coughing all day so much that he just can't hold it anymore. He just doesn't want to continue. The suffering has to be demonstrably unbearable. That's condition number 2. Condition number 3 is that the desire to die must be persistent over time. For instance, a person has to say, I want to die, and they say it a week later again and a week later again. So to avoid that it is some kind of a spur of the moment, that you feel bad today and you say, I want to die, and the next day you might feel differently. So for that reason, in the Netherlands, there exists a possibility to kind of document at an early stage in life, if I ever get into a situation like that, I'm in favor for euthanasia. That helps when eventually there might be a situation for euthanasia that you can demonstrate, even when this person was healthy, he already said, I'm in favor of it. That all helps to build up the dossier to convince the doctor that this is a case for legal euthanasia. Or perhaps you want to translate in between. In the number 3, that means even the healthy person can just request for euthanasia. That's correct? No, that means that you can sign a document in which you say that in case I will get ill and in case I will not be able to recover anymore, I like the idea of euthanasia. So that helps to build up a dossier to say somebody is indeed in favor of euthanasia. Okay. ค่ะก็อย่างที่พี่จะอธิบายนะคะว่าคนที่เจ็บป่วยเนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะขอว่าอยากจะตายไปได้ง่ายๆมี condition ต่างๆนะคะอย่างเช่นถ้าแก่แล้วฉันอยากตายอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ทำ euthanasia ให้นะคะมันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายนะคะ1ถ้าร่างกายเนี่ยหมอบอกว่าเป็นโรคร้ายอย่างเช่นโรคมะเร็งแล้วก็การรักษาอะไรต่างๆเนี่ยไม่สามารถจะทำให้สมรรถภาพทางร่างกายมันดีขึ้นมาได้แล้วอันนี้ก็คือสามารถขอ Good Death ได้นะคะ2เนี่ยความเจ็บป่วยในร่างกายต่างๆที่สร้างความทุกข์ทรมานให้กับผู้ป่วยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีทางจะรักษาหายในกรณีที่2นะคะกรณีที่3เนี่ยก็คือถ้าในกรณีที่ยังสุขภาพดีอยู่หรือในกรณีที่ยังมีสติสัมปชัญญะดีอยู่เนี่ยถ้าคนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะตายดีเขาก็สามารถที่จะ request กฎหมายทำเรื่องเกี่ยวกับเอกสารตรงนี้ได้อะค่ะมันก็จะมี3 condition ค่ะเพื่อที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ในสภาวะที่อาจจะฉันอยากตายหรือฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าทางการแพทย์ approve แล้วว่าเคสเนี้ยมันไม่สามารถไปต่อได้จริงๆตรงเนี้ยหมอก็จะสามารถ go
go on ก็คือไปต่อในการทำ euthanasia ได้ค่ะ Go ahead, Vince. Yeah. Okay. The fourth condition is that the patient must be aware of his situation and his decision. In other words, you've got to be bright in your head. You've got to know what you're doing when you ask for euthanasia. So, for instance, people who are suffering from Alzheimer's disease or people who are suffering from a severe hemorrhage and may not be able to be communicating consciously 100%. Those are situations that are sadly excluded because these people are not 100% capable of judging their own situation and decision, and simply they don't meet the condition. Okay. แล้วก็โอเคในเคสที่4นะคะก็คือคนไข้เนี่ยต้องมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ในการที่จะตัดสินชีวิตของตัวเองอะค่ะดิฉันก็เลยอธิบายว่าถ้าสมมติว่าเป็นในเคสของอัลไซเมอร์หรือโรคทางสมองต่างๆที่คนไข้ไม่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ตรงนี้แพทย์ไม่สามารถที่euthanasia ไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้กับคนกลุ่มนี้เพราะเขาไม่สามารถตัดสินใจ condition ของเขาเองได้ค่ะ Go ahead, Vince. And the fifth one is that it's not just one doctor who has to figure out, okay, this person wants to die. No, at least two doctors have to be involved. So once one patient has expressed his desire to die, then another doctor needs to be coming, and there is special doctors for this. This doctor will have the same conversation all over again and has to decide independently from the other doctor whether or not this is a clear case for euthanasia. Shall I just finish this? Yes, go ahead. Yeah. Sixth one is that euthanasia must be done appropriately by use of injection, and always the doctor has to be present. So, in a way that it doesn't cause any stress for the person who dies. And the last condition is that the patient has to be older than 12 years. This is all in the euthanasia law. โอเคอันดับที่5นะคะอย่างสมมติว่าคนหนึ่งที่เขาต้องการที่จะขอ euthanasia เนี่ยแน่นอนว่าเขาจะมีหมอ2คนนะคะซึ่งหมอ2คนนี้จะให้ความคิดเห็นในด้านสุขภาพร่างกายที่เรียกได้ว่าเป็นอิสระต่อกันนะคะถ้าหมอ2คนนี้เห็นว่าคนไข้คนนี้ควรจะได้รับ euthanasia process มันถึงจะ go on ต่อไปนะคะส่วนในเคสที่6ก็คือว่าการทำ euthanasia เนี่ยต้องได้รับการคือ inject การฉีดยาเข้าไปเงี้ยโดยหมอเท่านั้นนะคะหมอจะเป็นคนทำแล้วอันสุดท้ายก็คือคนที่สามารถตัดสินใจเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ป่วยที่มีอายุมากกว่า12ปีขึ้นไปนะคะค่ะโอเคเฟน So I looked into it, how many people have used the opportunity to step out of life voluntarily. In 2019, that was the last year prior to Corona, there were 6,361 people who chose for euthanasia. And why do we know this amount so exactly? That is because this is legal in the Netherlands. This is allowed, and which means that the national authorities have a lot of information and they document everything as well. It is simply because it is allowed. Doctors will be allowed to do this and continue their profession. จากปีก่อนโคโรนาไวรัสนะคะก็จะมีจำนวนประมาณ 6,361 คนนะคะที่เลือกที่จะใช้ Good Days นะคะซึ่งข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่ถูกเก็บโดยภาครัฐนะคะแล้วก็เป็นการเก็บข้อมูลตัวเลขอย่างชัดเจนนะคะมีข้อมูลว่าหมอคนไหนทำหน้าที่อะไรตรงไหนเพื่อการตรวจสอบย้อนกลับได้ค่ะ Okay. And because all these data are being kept, we also know why people choose euthanasia. Well, in figures from between 2008 and 2019, you can see that the enormous majority of people who chose to go for euthanasia, that is cancer related. People who have an advanced form of cancer that cannot be cured anymore, they just say, okay, I know what is going to happen. And if it's going to happen, I'd rather just choose the moment myself. The same goes for where people choose to die, because if people are given a choice where they would like to end their life,
the vast majority of people chooses to do that at home with friends, surrounded by family, in an area where they feel at home, literally. อย่างที่บอกว่าข้อมูลเนี่ยมันถูกเก็บไว้อย่างละเอียดแล้วก็ตรวจสอบได้นะคะก็คือข้อมูลตรงนี้นะคะตั้งแต่ปี 2008 จนถึง 2019 เนี่ยผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งที่ไม่สามารถรักษาได้และรู้ตัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาในอนาคตเนี่ยคือกลุ่มบุคคลเหล่านี้เป็นกลุ่มหลักที่เลือกที่จะใช้ good death นะคะในการที่จะเลือกจากไปนะคะแล้วถามว่าสถานที่ไหนที่เป็นสถานที่ที่เขาเลือกที่จะตายก็คือที่บ้านค่ะ Go ahead, Vint. Then obviously it's not like we've made this law in 2002 and now everything is silent. No, the debate has continued on all sides of it. Obviously there is still some part of the population who doesn't like the idea of euthanasia, but it's to everybody to themselves to decide whether or not they would like to choose for euthanasia. If you feel morally or ethically against euthanasia, that's fine. If you reach a moment in life where you know that you are going to die soon, you can also choose not to have euthanasia. There is personal liberty, but it is an option, so to say. Well, around the ethical issues, there is a lot of continued debate. One of them, for instance, is what do we do when somebody is helping somebody else to die, but that person is not a doctor? For instance, if you see that your mother is suffering very much, and you know from the bottom of your heart that your mother wishes to die when she is in a situation like that, is one person allowed to help his or her mother die? Well, that was a court case that took for 10 years, and eventually the court ruled this is not allowed. If we do euthanasia, it's got to be a doctor. So if you are not a doctor, it's not allowed. So this is how the law or a court case defined where the law stops. Okay, then let me explain this case first. Okay. Yeah. การกฎหมายเนี่ยกฎหมายของ euthanasia ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีตั้งแต่ปี 2002 นะคะแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนแม้จะถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีการพูดคุยมันมีการโต้แย้งทั้งนอกและในภาคสังคมแล้วก็ในรัฐสภาสูงมากนะคะซึ่งมันเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลซึ่งตรงเนี้ยขึ้นอยู่กับประชากรขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะยกตัวอย่างเช่นมันมีเคสที่ขึ้นศาลอยู่ประมาณ10 ปีในช่วงปี 2008 ถึง 2018 นะคะก็คือว่าลูกเนี่ยไปพูดง่ายๆว่าแม่ไม่ไหวแล้วไปช่วยให้แม่เสียชีวิตเนาะมันก็มีการขึ้นศาลกันแล้วท้ายที่สุดเนี่ยกฎหมายตรงนี้มันก็ถูกออกมาว่าคนที่จะสามารถทำตรงนี้ได้ต้องเป็นหมอเท่านั้นค่ะคนธรรมดาไม่สามารถที่จะทำตรงนี้ได้อันนี้ก็เป็น1เคสที่ผ่านการขึ้นศาลประมาณ10 ปี next Vince the next another thing to discuss, for instance, is the debate about completed life, and that is simply a discussion about what if a person is over 70 years old and feels that his life is over. He's not suffering from any disease or anything, but this person would be okay, his brothers have died, his sisters have died, his wife or husband has died, there are no children, he or she feels lonely and just comes to the conclusion at some point, my life is over, I don't want to live anymore, yet they have no medical condition to justify euthanasia. What would we have to do with these kinds of people? Well, there is a debate in Parliament and some people say that if you are older than 70, you might be 80, you might be 85, and you have no longer a desire to live, that we should help these people. If they would like to choose to step out of life, that we would help these people. Well, this is a topic that is being discussed in Parliament, and there is no legislation around it yet, but it is something that is discussed. I don't know if this is ever going to make it to law. It is just something that is, well, maybe a next step, maybe not, we don't know, but it is a discussion.
แล้วก็ในปี 2006 นะคะมีการพูดคุยมีการโต้เถียงถกแย้งกันในเรื่องของชีวิตที่สมบูรณ์นะคะซึ่งกฎหมายฉบับนี้ก็ยังไม่ได้ถูกออกมานะคะคือมันมีเคสอยู่ที่ว่าคนอายุ70สุขภาพดีไม่มีโรคคือแต่ไม่ต้องการจะมีชีวิตอยู่แล้วเนื่องด้วยไม่มีลูกไม่มีครอบครัวคนที่รักเสียชีวิตอะไรทุกอย่างไปหมดแล้วนะคะว่าถ้าคนเนี้ย condition แบบเนี้ยเขาไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วเขาสามารถที่จะ complete life คือจบชีวิตเขาด้วยeuthanasia ได้หรือไม่ซึ่งตรงนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ตั้งแต่ปี 2006 จนถึงปัจจุบันนะคะก็ยังไม่ได้มีข้อยุตินะคะ go on ค่ะ go on And next interesting case is related to people with dementia or Alzheimer's disease. I mentioned that already because if you have Alzheimer's disease, you cannot held accountable for giving a consistent wish. Okay, I want to die, and you say it next week again and next week again. Even stronger, there is cases known of people who have said when they were still bright and still not sick, that said, if I ever develop Alzheimer's disease, please allow me to die because I don't want to deteriorate and not remember anything anymore. For many people, it is kind of a horror image to end up like that. So there's a lot of people who have been very clear in their active life that like, if I ever develop Alzheimer's disease, help me and deliver me and give me an injection. I don't want to continue to live. Yet, when they develop Alzheimer's disease, well, their brain degenerates, they have childish behavior again, and all of a sudden they are happy and they have no clue anymore if you ask them the question whether or not they want to die. So this is what basically what do you take as the starting point of the discussion? Do you respect the wish of the person when he was still fully capable of judging the situation? Or do you follow the situation of the person like he's sitting in front of you and that person might be perfectly happy not knowing anything anymore? Well, this is a debate also going on in Parliament, and there has been one case of a doctor in which he has judged, okay, I need to help this person because I have the feeling that this person wants to die. Well, that went up to the highest court in the Netherlands, and recently the High Court said, okay, this doctor did do the things according to the book. So that opens up perhaps an opportunity to change the law and also include dementia cases. But you can see this is a tremendously difficult decision to take. Okay. ในเคสสุดท้ายที่เป็นเซนเล่าให้ฟังนะคะตอนนี้มันก็ยังเป็นเคสที่เรียกได้ว่าถกเถียงหรือพูดคุยกันอยู่ในรัฐสภานะคะก็คือว่าผู้ป่วยที่มีสภาวะอย่างเช่น Alzheimer's disease เนี่ยหรือบางคนเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะมีภาวะเนี้ยเขาทำเรื่อง good death ไว้แล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงที่เขาเป็นแล้วเขาแฮปปี้พอเขาจำอะไรไม่ได้เขากลับแฮปปี้หรือโรคที่เป็นสมองเสื่อมอะไรต่างๆเนี่ยเคสแบบเนี้ยมันคือหมอหรือทางการแพทย์เองก็ยังพูดคุยกันว่าเฮ้ยแล้วเราจะตัดสินยังไงเราจะตัดสินในก่อนที่เขาจึงมีสติอยู่หรือว่าปัจจุบันคือมันก็ยังเป็นสิ่งที่ถกเถียงแล้วก็มันมีกรณีที่ขึ้นลงขึ้นศาลอยู่1กรณีนะคะก็คือว่าคนไข้คนนึงเนี่ยก่อนที่เขาจะมีภาวะ Alzheimer's disease เนี่ยเขาก็คุยกับหมอว่าถ้าเกิดภาวะนี้กับเขาขอให้หมอทำเป็น euthanasia ให้ซึ่งในที่สุดหมอก็ทำตามคำขอในก่อนที่เขาจะเกิดโรคนี้นะคะก็ขึ้นลงขึ้นศาลแล้วก็ทางผู้พิพากษาเนี่ยก็ตัดสินว่าหมอทำถูกตามข้อกำหนดต่างๆนะคะซึ่งมันก็ยังเป็นที่ดิสคัสในภาคสังคมนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของการเดินทางที่เป็นเซนมาเล่าให้ฟังนะคะ go on Vince. Yeah, and just to add to that, in the Netherlands you have to be older than 12 years old. Also, there is a debate what to do with children who are younger than 12, but occasionally it happens that children are in pain with whatever they have and they would express the will, I don't want to continue like this. Well, that also is a matter of what do you do with that, and currently the law says no younger than 12 it's not possible. โอเคในอีกเคสหนึ่งก็คือว่าอย่างที่ในกฎหมายบอกว่าต้องอายุมากกว่า12ปีถึงจะสามารถที่จะทำ euthanasia ได้แล้วมันก็มีเคสว่าถ้าเด็กที่ป่วยด้วยโรคต่างๆที่อายุยังไม่ถึง12เนี่ยจะทำอย่างไรนะคะแน่นอนMissetบอกว่าตอนนี้มันก็ยังต้องยึดถือกฎหมายตัวนั้นเป็นหลักอยู่ซึ่งในเรื่องนี้มันก็ยังถูกใน discuss อยู่ในภาคสังคมแล้วก็ที่รัฐสภานะคะด้วย Go ahead Vince.
I would like to introduce you a little bit more to my dad. He passed away in 2016, and that was because of euthanasia. And I would like to explain to you what his case was. In 2015, when he went to the doctor for a general checkup, by accident, it was discovered that he's suffering from an atypical form of chronic myeloid leukemia. Well, I suppose that everybody is familiar with leukemia, blood cancer, where there is a kind of an unstopping growth of the bad kind of blood cells. When he was discovered that, they said it was chronic, and because it was chronic, it's kind of a problem that is there in the background. They say it will turn acute at some point, but yeah, my dad was 75 when he heard it. So yeah, chances were that it may take another 20 years. So they said, perhaps you die with this type of leukemia and not die because of it. And well, he started to have regular visits to oncologists, and they prescribed pills to control the correct levels of blood cells in his blood. Ooh. โอเคค่ะดิฉันก็ยกตัวอย่างในเคสของคุณพ่อเขานะคะที่เสียชีวิตด้วยลูคีเมียนะคะก็คือว่าในปี 2005 เนี่ยหมอค้นพบว่าคุณพ่อเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นชนิดที่ไม่ได้เฉียบพลันอะไรนะคะแล้วก็ผ่านการตรวจเช็คอะไรต่างๆมากมายนะคะแล้วก็แน่นอนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในปี 2006 นะคะก็เชื้อลูคีเมียตัวนี้มันก็กลายเป็นตัวที่รุนแรงขึ้นมานะคะแล้วก็คุณพ่อก็แน่นอนค่ะไปตรวจบัตรเทสแล้วก็เราไปหาคุณหมอที่มีความคิดเห็นในเรื่องของไปที่ Academic Hospital นะคะแล้วก็ไปพูดคุยกันค่อนข้างจะเป็นทางการในหลายๆโอกาสเลยกว่าที่จะมาถึงการทำ euthanasia. Go ahead, Vince. Okay. In 2016, he developed more regular that he became more tired. He couldn't hold on doing things on the long term. It is he had limited amount of energy, and that went in the summer months. It went fairly bad. So we went often to visit the oncologist. He offered blood transfusions. That meant that for sometimes for 3 hours you get blood for somebody else, and that usually helped him for a week to feel a little bit more energized again. One way to deal with that is a bone marrow transplant. That is a way that younger people can be helped to kind of recover from this kind of leukemia. But because my father was over 70 years old, they make an assessment, because a bone marrow transplant is an operation that requires a lot of strength, and yeah, they expected as a general rule of thumb that everybody older than 70 would kind of get out of a bone marrow transplant operation worse than they went in. And so yeah, you may have technically solved the problem, but what you leave behind is a person who is not capable of living anymore. So we went to an academic hospital in Amsterdam just to ask for a second opinion of a different doctor, just to also reassure ourselves, is there really no solution? And well, if they say at an academic hospital that there is no solution, at least it gives you the feeling we've done everything we could, but there is no possibility. ค่ะในปี 2006 นะคะก็คุณพ่อก็มีอาการเหนื่อยล้ามากขึ้นนะคะจากนั้นก็คือเราไปหาหมอผู้เชี่ยวชาญ specialist เฉพาะทางด้านมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยบ่อยครั้งขึ้นมีคำแนะนำว่าต้องทำการเปลี่ยนถ่ายเลือดนะคะหรือว่าการทำ bone marrow transplant ไม่รู้ขอโทษนะคะไม่รู้ภาษาไทยต้องเรียกว่าอะไรปลูกถ่ายไขกระดูกโอเคขอบคุณค่ะปลูกถ่ายไขกระดูกนะคะซึ่งแน่นอนด้วยอายุที่มากคือ75-76แล้วเนี่ยสภาวะร่างกายถ้าทำมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้จะกลับมาเหมือนเดิมจากนั้นเนี่ยเราไปกันที่อย่างที่บอกว่าไป Academic Hospital คือผู้เชี่ยวชาญยิ่งมากกว่าด้วยไปพูดคุยแล้วแน่นอนว่ามันไม่ได้มีโซลูชันอื่นนอกจากนี้ที่มันจะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น Go ahead, Vince. So this is the day in September 2016 that we went to Amsterdam to visit in the Free University, actually in the hospital, to inquire about the possibilities. And yeah, they told us what we basically already knew, that yeah,
the chronic leukemia was turning acute and there was nothing we could do about it. So yeah, we look happy here and we had a tremendous day out with the four of us in Amsterdam, yet it also was the last big day out we ever did. So it's a bittersweet picture. ภาพนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นวันที่เราทั้ง4คนนะคะไปที่ที่ไฟ University ที่อัมสเตอร์ดัมนะคะซึ่งเป็น Academic Hospital นะคะที่วันนั้นเนี่ยเราไปแล้วคือหมอก็บอกว่ามันไม่มีทางอื่นที่จะรักษาแล้วแน่นอนค่ะข่าวที่เราได้รับเนี่ยมันไม่เรารู้ว่าคุณพ่อเราครอบครัวเราเขาจะจากเราไปในเร็วๆนี้แต่เราทั้ง4คนก็ใช้ช่วงเวลานั้นน่ะเป็นเหมือน day out แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดอะค่ะถึงแม้ว่าคนที่เรารักเนี่ยเขาจะจากไปในเร็วๆนี้ค่ะ go on You can see my dad was already getting quite skinny and it was difficult for him to keep up, yet short distances he could walk. And yeah, no, all in all, it was good that we could do it because also it was a bit of an, it was a good day out, although, the message wasn't optimistic. ค่ะก็คุณพ่อก็ดูจากสภาพร่างกายก็เรียกว่าเริ่มอ่อนแรงแล้วนะคะค่ะ Go ahead, Finch. Yeah. On Wednesday, November the 2nd, his doctor told him that blood transfusions would not help anymore. So basically that was what getting him through. Every 2 weeks he got new blood and that kind of gave him a little bit more energy to kind of get through his day. But then the doctor told him, we can continue with blood transfusions, but it will not improve your situation anymore. So I'm afraid we have to stop this. At that moment, my dad spent most of his time in a bed that we had placed in the living room. And as soon as he came back, he said, there is nothing they can do for me anymore. I don't want to continue to live. The next day, we asked our doctor to come, the general practitioner, and we spoke about euthanasia in all openness. Obviously, as I said, a second doctor also needs to ascertain that euthanasia is a death wish and is consistent with what the previous doctor had found out as well. So the next day on Friday, November the 4th, this second doctor came. We also discussed the euthanasia there, and then the arrangements were made for after the weekend. So it allowed us during the weekend to kind of prepare for what was coming. And yeah, on Monday in the afternoon, a local paramedics team came to install all kinds of things on his arm for the lethal injections. At 7 p.m. at night, the doctor arrived according to the agreements and he gave him a series of injections, first to calm him down and the second one to kind of, he was all there, he knew what was happened, he allowed it to happen. And after that, my dad passed away very smoothly without any pain and just calm. โอเคค่ะอันนี้เป็นเป็นฉันเล่าเรื่องกระบวนการเอนโทรนิเซียของพ่อเขานะคะที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเราจะเห็นมันเป็นเวลาแค่5วันนะคะก็คืออย่างเช่นวันที่2 November ในปี16เนี่ยหมอที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนเลือดเนาะบอกเราว่ามันไม่ได้ผลละแล้วแน่นอนสภาพร่างกายพ่อไม่ได้ดีขึ้นละพอจากนั้นเนี่ยคุณพ่อก็บอกเขาก็ไม่ต้องการจะ continue แล้วล่ะแล้วพอวันที่3เนี่ยคืออย่างที่เราบอกว่าหมอคนแรกก็คือเป็น GP ก็คือหมอบ้านเนี่ยก็มาพูดคุยกับครอบครัวนะคะเรื่อง euthanasia เราพูดคุยกันด้วยความเปิดใจคือ condition ต่างๆนะคะแล้วคำขอของผู้ป่วยที่ตัดสินใจตอนที่ยังมีสติด้วยก่อนหน้านี้นะคะจากนั้นเนี่ยหมอคนที่2ที่เป็นอิสระต่อกันก็เข้ามาคุยกับเราเข้ามาเช็คแล้วก็มาคุยกับคนไข้ด้วยเมื่อหมอ2คนเนี่ยเห็นแล้วว่า condition มันไปต่อไม่ได้แล้วมันไม่สามารถจะพัฒนาได้แล้วเนี่ยการทำ euthanasia จึงถูกเกิดขึ้นนะคะโดยในระหว่างวันที่4ถึงวันที่7เนี่ยแน่นอนว่าญาติก็ได้เข้ามาหาเนาะแล้วก็อันนี้ก็เสริมเพิ่มเติมจากสตอรี่นะคะแล้วในวันที่7เนี่ยค่ะกระบวนการในวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าตอนบ่ายก็จะมีเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งนะคะที่จะเป็นมาใส่ท่อมาเตรียม injection ใส่สายยางอะไรไว้ในตัวของคนไข้นะคะตรงที่แขนนะคะแล้วเวลา1 ทุ่มเนี่ยหมอที่สามารถทำตรงนี้ได้ก็จะมาพูดคุยกับคนไข้เนาะแล้วก็คนไข้เองก็เขารู้คนไข้รู้ว่า
อะไรจะเกิดขึ้นในขั้นตอนต่อไปนะคะคุณท่านก็ accept เนาะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ได้ฉีดยาตามกระบวนการแล้วคุณพ่อก็จากไปอย่างสงบพอคุณพ่อจากไปแล้วเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงต่อมานะคะก็ทางเรียกได้ว่าทางอำเภอเนาะทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเสียชีวิตโดยไม่ได้เป็นไปตามแบบธรรมชาติก็จะเข้ามาตรวจสอบนะคะแล้วตรวจสอบแล้วก็เก็บข้อมูลนะคะอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการทั้งหมดนะคะที่เกี่ยวข้องในภาคทั้งภาคสังคมเนาะทั้ง social service อะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะค่ะ go ahead Vince Well, the first person to visit our home after the death of my father was a civil servant because my father died of non-natural causes, and that is something that needs to be registered. Yet, well, in that kind of process, you can indicate that this person died of non-natural causes because there was a medical reason for it. So that part has to be done so the doctor can walk free and can say, okay, yes, I ended this man's life, but it was according to all procedures, and then the doctor knows that he will not be prosecuted. Okay. And then at 8 o'clock, there was the undertaker coming, and all the things for the funeral had to be arranged. โอเคก็อันนี้เป็นจุดที่วินเซนต์เสริมนะคะว่าก่อนที่หมอเนี่ยจะออกจากบ้านไปได้เนี่ยต้องให้เจ้าหน้าที่อำเภอค่ะมาทำการเซ็นเอกสารอะไรทุกอย่างก่อนเพื่อที่จะรับรองว่าการเสียชีวิตเนี่ยเป็นการเสียชีวิตไม่ใช่ธรรมชาตินะคะแล้วก็ไม่ได้ถูก injection โดยหมอที่ไม่รับการยินยอมจากคนไข้ด้วยมันก็จะมีกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายแล้วก็เอกสารให้เซ็นด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับงานศพอะค่ะก็จะเข้ามาทำหน้าที่ต่อในการนำศพของคนเสียชีวิตเนี่ยไปดำเนินการในการทำงานศพต่อไปค่ะนี่ก็เป็นขั้นตอนนะคะขออนุญาตนะคะคุณอูอาจจะมีเวลาเหลือสำหรับการบรรยายอีกสักประมาณ 3-5 นาทีค่ะช่วยเรียนคุณวิเซนต์ค่ะ When we have about 3 minutes to repeat your finish with us. Okay, we've got one more slide and I'm done for this. So that's okay. Just good to mention that the doctor always wanted to do this at the end of his day. He said this is also heavy for a doctor to do. So he said, I always want to do this at the day that I know that I don't have to treat any other patients anymore. หมอที่ต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะคะส่วนใหญ่เลยหมอจะทำตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงกลางคืนก็คือเขาทำเสร็จตรงนี้แล้วหมอก็ไม่ได้อยากจะทำงานหรืออยากจะพบปะคนต่อแล้วก็ต้องหมอเองก็ต้องเรียกได้ว่า healing ตัวเองเหมือนกันนะคะในการทำเคสพวกนี้ค่ะ Go ahead. Okay, this is my last slide. How do I look back to euthanasia myself? And I can only say that it allowed my dad to decide for himself. It was a humane way to go for him because he did not need to suffer any longer than was necessary when he knew that there was no way out for him. He could end his suffering, and that is also what my mother kept saying. She was so happy to see that he didn't have to suffer anymore. She said, I'm going to miss him very much, but that he doesn't suffer anymore, that is important for me. I think we offered him the only perspective, he offered himself the only perspective that he could have, and to know, okay, at that moment, it will be over for me. It allowed us as well as a family to invite anybody of his friends and family, even his old school friend in Australia, to get in touch, to come and see him, or to make a phone call and to allow everybody to say goodbye. We had a weekend as a family and also a cousin who joined us, a weekend long to prepare for what was coming. It was a tremendous thing to digest in a weekend that your father will no longer be living on the Monday. But yeah, it was good to have a couple of days to kind of get used to what was going to happen. I am glad personally that I didn't have to sit at his bedside for hours, days, or weeks not knowing what is going to happen. The only thing, it's going to happen, but you don't know when. It hurt when the decision was made, yet when there was sadness and there was also relief for that it didn't drag on for weeks and so. And last but not least, my mother and I have always agreed with the three of us, my father, my mother and I, that we took the right decision. We never regretted that he went this way. ก็วินเซนต์ได้สรุปนะคะในเรื่องของ Good Death เนาะก็
คือเขาบอกว่าพ่อเขาเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองมันเป็นการจากไปอย่างการ humanist เนาะมันมีมนุษยธรรมกับตัวเขาเองแล้วก็มันเป็นการจบการทรมานเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าคือการที่เรารู้ว่าคนที่เรารักจะจากไปแน่นอนว่ามันมีช่วงเวลาของการบอกลาเพื่อนของคุณพ่อที่อยู่ออสเตรเลียก็สามารถโทรมาบอกลาญาติพี่น้องเรามีช่วงเวลาดีๆด้วยกันภาพนี้ก็เป็นภาพสุดท้ายที่เขาถ่ายกับพ่อเขาตอนก่อนที่พ่อจะเสียเลยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าตอนที่ตัดสินใจเนี่ยมันเจ็บปวดแหละแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยวันจันทร์เราจะไม่เจอพ่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเจ็บปวดนั้นเนี่ยมันก็มีความรีลีฟมันมีความปลดปล่อยเหมือนกันว่ามันดีกว่าที่เราไม่ได้เห็นคนที่เรารักทรมานนะคะ วันแล้ววันเล่าแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่แล้วตัวเขาเองแม่แล้วก็พ่อเนี่ยเขามีช่วงเวลาดีๆที่พูดคุยกันก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิตเขาเข้าใจตรงว่าเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและไม่ได้เสียใจกับการที่เราทำ good deed เลยค่ะ anything else Vince this was the last one ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณวินเซนต์มากนะคะที่ในฐานะนักประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็นักสื่อสารมวลชนสามารถที่จะเรียบเรียงเส้นทางเดินให้เราเห็นทั้งบริบททางสังคมทางวัฒนธรรมของเนเธอร์แลนด์ที่นำมาสู่การเลือกวิธีการนี้เพื่อเป็นการตายดีเป็นนโยบายเป็นกฎหมายของประเทศนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปหาให้ดร.ดร.ประชาทิพย์ช่วยคอมเมนต์นะคะในมุมมองของนักสังคมและนักมนุษยวิทยามีคำถามมา2คำถามจากทาง Facebook นะคะเป็นคำถามที่คล้ายคลึงกันนะคะที่จะถามคุณวินเซนต์นะคะคำถามแรกนะคะว่าในปี 2001 นะคะที่มีการอนุญาตให้ยูเทเนเซียเป็นกฎหมายของประเทศเป็นการผลักดันของภาคประชาชนของบุคลากรทางการแพทย์หรือจากกลุ่มคนใดคนหนึ่งหรือว่าคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะแล้วตอนที่กฎหมายออกมาเนี่ยมีการต่อต้านหรือไม่มีกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้หรือไม่นะคะกับเดี๋ยวคำถามอีกคำถามหนึ่งอาจจะตอบไปพร้อมกันเลยนะคะว่าอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้การผลักดันกฎหมายเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะใครอยู่เบื้องหลังบ้างนะคะรัฐบาลภาคสังคมภาคประชาชนหรือว่าทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วมันมีความร่วมมือกันระหว่างกลุ่มทางประชาชนด้วยหรือเปล่าค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอาคำถามแรกก่อนนะคะ Since there are some questions and the first they said that in 2001 or in 2002 that you allow Indonesians by law legally and this law is driven by the Dutch populations or by the people who work in the medical care or anybody else and during that you have that law there are some group that against this law or not definitely I think there were a couple of progressive parties in parliament who kind of have also always wanted to have more liberal views against how to deal with death. You can imagine that as long as the religious parties were stronger in parliament, they firmly believed that the will of God has to happen, basically. So you cannot decide as a human being about somebody else's life. So once that aspect fell away, that meant that these kinds of things could be debated about people who were kind of not very religious. So indeed, it was like city people, academic people, a lot of people who kind of didn't didn't take religion as the basis of their life. And as for the second question, indeed, currently there is still an amount of people in the Netherlands who feels that euthanasia should not be allowed because of religious reasons, for instance. Yet I think the general opinion has shown that it is not something you have to do. It is live and let live. Anybody who wishes to opt for this can do it. Anybody who doesn't wish to end his life this way, you can also choose to suffer until the bitter end
make it sound a bit weird, that is also a possibility. So, and you find that still the people in Parliament and in society who are very religious, they would never opt for this option. But that is their personal choice, and that is also fine. โอเคค่ะค่ะก็เดี๋ยวตอบคำถามอันแรกก่อนนะคะก็เรียกได้ว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่ามันมีพรรคการเมืองที่เป็นพรรคฝ่ายซ้ายเนาะที่มี power แล้วทำให้กฎหมายตัวนี้มันถูกผ่านออกมาแล้วซึ่งพรรคการเมืองเองเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นการรวมตัวของนักวิชาการภาคประชาชนในหลายๆภาคส่วนที่เห็นด้วยกับกฎหมายนี้มันถึงถูกผลักดันมาเป็นตั้งแต่ปี 2001 ที่เป็นกฎหมายหลักของประเทศนะคะแล้วอันนี้ให้ข้อมูลนิดนึงแล้วกันเนาะในฐานะที่อยู่ที่นี่ก็ที่นี่มันจะมีพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของภาคประชาชนนะคะอย่างเช่นมีพรรคการเมืองที่เกี่ยวกับหมอพยาบาลพรรครักต้นไม้พรรครักสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นตัวแทนของแล้วมัน16พรรคการเมืองค่ะมันก็เป็นตัวแทนของประชาชนในภาคต่างๆอันนี้ตอบคำถามแรกนะคะแล้วก็คำถามต่อมาเนี่ยถามว่ามันมีการต่อต้านไหมแน่นอนค่ะมันมีการต่อต้านตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็มีการต่อต้านจากกลุ่มของคนที่เคร่งศาสนาเนาะแล้วก็เชื่อว่าชีวิตเป็นของพระเจ้าเป็นคนที่จะเอาชีวิตเราหรือไม่เอาชีวิตเราแต่ดิฉันก็ให้ในมุมมองว่าในกฎหมายฉบับนี้มันไม่ได้มีใครการบังคับใครมันเป็นการที่คุณจะมีชีวิตอยู่หรือว่าคุณจะปล่อยชีวิตของคุณไปซึ่งมันก็เป็นการตัดสินใจที่เป็น individual ค่ะเราก็ให้ข้อมูลมีคำถามต่อไปเป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้กฎหมายเนี่ยค่ะสามารถที่จะผ่านแล้วบังคับใช้ได้ค่ะมันมาจากภาครัฐบาลล้วนๆหรือว่าภาคประชาชนด้วยหรือว่าทั้งคู่ซึ่งเข้าใจว่าได้ตอบคำถามไปแล้วเหมือนกันนะคะค่ะพี่ค่ะอีกคำถามหนึ่งนะคะมีหมอบ้านนะคะน่าจะเป็นGP นะคะมีบทบาทเยียวยาครอบครัวภายหลังการเสียชีวิตด้วยหรือไม่หรือมีวิธีให้ครอบครัวรับมือภายหลังการสูญเสียอย่างไรหากมีบุคคลในครอบครัวเสียใจอย่างมากจนมีแนวโน้มผิดปกติทางอารมณ์ยาวนานเกินไปหากไม่มีมั้งคะครอบครัวอาจจะเสียใจมากจนจะเกิดความผิดปกติทางอารมณ์ยาวนานเกินไปOkay,ค่ะ. Thanks. The next question. After the Indonesia, what is how to say there are any process that the general the GP, the house, or the organization will be able to help the family who cannot cope with the loss of their loved ones? For example, if you're so stressed and you cannot cope with the loss of your father, do they have a psychologist or do you have any organization in the Netherlands that help with that? Yes, that is available, but I mean that would be something that is available for any kind of death. I mean, as you all know, I mean the passing of a person is. Can you close the slide, please? Can you stop sharing? Sure. Yeah. The passing of a person is traumatic anyway. So I mean, if your father or your mother dies, it doesn't matter how they die. It is also always traumatic. So there is always people available you could talk to, and this is just a different way of how a person could die. But obviously there are instances that you could turn to talk about it. โอเคก็วินเซนต์ตอบคำถามนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตด้วยIndonesia หรือการเสียชีวิตในกรณีอื่นนะคะที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยเขามีระบบเรียกได้ว่านักจิตวิทยาเนาะนักจิตวิทยาหรือโค้ชอะไรพวกนี้รองรับในการพูดคุยกับครอบครัวที่รับกับการสูญเสียไม่ได้อยู่แล้วเป็นปกติอยู่แล้วค่ะไม่ได้เฉพาะเคส Indonesia ค่ะอีกสักคำถามหนึ่งนะคะก่อนที่จะไปที่ดร.เอค่ะดร.เอรอแป๊บหนึ่งนะคะมีหมอปฏิเสธการทำยูเทเนเซียไหมคะหมอได้เรียนได้เรียนการทำตั้งแต่ตอนเรียนแพทย์ไหมคะ Okay, Vince has a question that there are any doctors does refuse to do euthanasia or the doctor who will take the action for the euthanasia have to have any special training for this? Well, that's an interesting question.
Yes, there are doctors who have indicated that they prefer not to do euthanasia, and I don't know exactly what is the procedure for that. It's the same that there is also civil servants who refuse to marry gay people. I mean, how do you deal with that? But basically, the wish to die is results from a confidence between the patient and the doctor. So, I mean, you have to do it with the two of you. It's like dancing. So, I mean, if you have a doctor, if you have your own GP who says, I do not wish to do a euthanasia, then it is up to the patient to decide, okay, then this GP is not the right one for me. And I'm sure that if your doctor, for whatever reasons, refuses to do a euthanasia, all he can do is recommend you to a different doctor who would be able to help the patient. Yes, I think there has been a lot of different demands. As you could see, there was a lot of conditions that have to be met in order to be eligible for euthanasia. And obviously for doctors, that also meant that they know exactly which procedure to follow, what to do, what to use. And yeah, because if they make a mistake or if they miss one step, that means that the whole process hasn't gone according to law, and that could mean that they have committed a crime. So the doctors themselves also have to know that they have to do everything by the book. โอเคค่ะก็ขอแบ่งการตอบเป็น4ประเด็นนะคะแน่นอนนะคะว่าหมอเนี่ยหมอสามารถที่จะปฏิเสธที่จะทำเอนโทนิเซียหรือไม่ทำก็ได้เช่นเดียวกับว่าเจ้าหน้าที่อำเภอเนี่ยเขาสามารถที่จะปฏิเสธไม่จดทะเบียนให้กับเกย์แมรี่ก็ได้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะแล้วอันที่ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าการที่หมอกับคนไข้เนี่ยเรามีหมอ GP หมอบ้านประจำตัวของเราการทำงานร่วมกันมันเหมือนการ dancing ไปด้วยกันนะคะก็คือถ้าสมมติว่าคนไข้บอกว่าในช่วงชีวิตสุดท้ายของฉันเนี่ยฉันขอ euthanasia แต่หมอบอกว่าหมอทำไม่ได้แน่นอนถ้าหมอทำไม่ได้เนี่ยหมอจะแนะนำให้ไปหาหมออีกคนหนึ่งที่สามารถทำตรง willing แล้วก็มีความเต็มใจที่จะทำตรงนี้แล้ววินเซนต์ก็ปิดประเด็นด้วยที่ว่าแน่นอนค่ะว่าหมอ GP ที่จะสามารถทำตรงนี้ได้ต้องถูกเทรนมาเป็นพิเศษเพื่อที่จะเข้าใจในข้อกำหนดต่างๆซึ่งมันผูกโยงกับกฎหมายเพราะถ้าทำไม่ถูกต้องหรือผิดไปแม้แต่หนึ่งขั้นตอนเนี่ยนั่นหมายความว่าหมอคืออาชญากรที่ฆ่าคนไข้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบคำถามชัดเจนนะคะค่ะ I would like to add one thing. Obviously, you choose a doctor that fits with you. And I remember that the doctors with my parents have occasionally already discussed euthanasia, not with the intention of pushing people in this direction, but with the intention to make it discussable, to know, okay, I am a doctor and I do not run away from my responsibility. If a situation will happen in the future that there will be euthanasia, do know that count on me and we can talk about it, because you can imagine it's not a topic that many people like to talk about. So it is important that there is a confidentiality, there is trust, and that the patients and the doctors can talk about this openly. And so my parents already knew long time in advance that the doctor that they were with was willing to help them if indeed it would happen. โอเคค่ะเป็นขอเสริมนิดนึงนะคะว่ามันเป็นconflict มันเป็นความเชื่อมั่นความเป็นเชื่อใจกันระหว่างหมอกับคนไข้แล้วหมอเนี่ยทำหน้าที่คือเขาไม่ได้คุยกับคนไข้ตอนที่ป่วยนะแต่เขาคุยกันมานานมากแล้วอะค่ะคือเตรียมคนไข้เหมือนกันอะว่าถ้าเกิดภาวะนี้ขึ้นมาเราจะเดินทางด้วยกันไปอย่างไรเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นสภาวะที่คุยกันแป๊บนึงแล้วก็อาทิตย์หน้าฉันทำแล้วอะไรเงี้ยเป็น process ที่ทำงานร่วมกันและสร้าง trust and confidential ค่ะก็ชัดเจนค่ะขอบคุณมากนะคะในระหว่างนี้ค่ะถ้าหากว่าผู้ชมยังมีคำถามยังสามารถส่งมาได้เรื่อยๆเลยนะคะทีนี้ก็จะมาที่ดร.ประชาทิพย์กทานะคะหรือว่าดร.เอค่ะอย่างที่บอกแนะนำตั้งแต่แรกนะคะว่าดร.เอเนี่ยเป็นนักวิจัยค่ะแล้วก็เป็นนักสังคมวิทยาและนักมนุษยวิทยานะคะรวมทั้งเคยไปเรียนด้านปริญญาเอกด้านมนุษยวิทยาที่เนเธอร์แลนด์ด้วยค่ะดร.เอคะอยากให้ช่วยสะท้อนภาพเส้นทางการ
สู่การตายดีของเนเธอร์แลนด์ในบริบทของที่เกี่ยวกับสังคมวัฒนธรรมมนุษยวิทยาค่ะว่าดร.เอมองเห็นอะไรบ้างค่ะแล้วก็อาจจะลองดูซิว่าณตอนนี้เส้นทางการตายดีแบบของบ้านเราอ่ะมันเหมือนหรือต่างกันอย่างไรค่ะเชิญค่ะโอเคครับผมมี2-3ประเด็นที่จะแลกเปลี่ยนนะครับท่านผู้ฟังนะครับที่ได้ฟังมาตั้งแต่ต้นนะครับอาจจะรู้สึกแปลกใจนะครับว่าคุณอุหรือว่าคุณวินเซนต์เนี่ยนะครับอะไรนะครับใช้คำว่ายูเทนิเซียเนี่ยนะครับเป็นความหมายเดียวกันกับ good date นะครับแล้วก็บ้านเราเนี่ยนะครับจะแปลยูเทนิเซียนี่ว่ากรุณาฆาตนะครับแต่ว่าในสังคมของเนเธอร์แลนด์เนี่ยครับยูเทนิเซียเนี่ยนะครับมันมีความหมายเดียวกันกับ good date จริงๆหรือว่ามีความหมายเดียวกันกับการตายดีจริงๆนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของการตายดีนะครับแต่ว่าผมอยากจะพูดอย่างนี้นะครับว่าทำไมกฎหมายฉบับนี้มันถึงสามารถที่จะมีที่ทางหรือว่ามันถึงเป็นไปได้ในสังคมเนเธอร์แลนด์ใช่ไหมครับเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้นะครับต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่ามันประกาศใช้ในปีคศ2002นะครับแต่ว่าดีเบตเรื่องของเนี่ยครับยูเทนิเซียเนี่ยนะครับหรือว่าการุญฆาตนี่นะครับมันถ้าจะย้อนไปจริงๆเนี่ยครับในสังคมเนเธอร์แลนด์มันมีการคุยเรื่องนี้กันมาตั้งแต่คศนะครับ1952เป็นครั้งแรกที่มีการดีเบตเรื่องนี้กันนะครับแล้วมันก็ยังแต่ว่าในปี52เนี่ยยังไม่มีการคุยกันในพื้นที่สาธารณะอย่างมากนะครับแต่ว่าในปี1973ครับมันมีดีเบตใหญ่เรื่องนี้นะครับเนื่องจากว่ามีแพทย์หญิงท่านหนึ่งนะครับทำการรุญฆาตให้กับแม่ของตัวเองนะครับในการฉีดมอร์ฟีนนะครับมันก็เลยกลายเป็นข่าวคึกโครมแล้วก็กลายเป็นดีเบตนะครับเรื่องของเนี่ยครับการรุญฆาตว่าหมอสามารถที่จะทำการรุญฆาตให้กับผู้ป่วยได้ไหมนะครับหรือว่าผู้ป่วยสามารถที่จะเลือกตัดสินใจในการที่จะจบชีวิตตัวเองได้ด้วยตัวเองไหมอะไรพวกนี้นะครับแล้วทีเนี้ยนะครับถ้าเห็นเส้นทางอย่างที่คุณวินเซนต์ได้พูดนะครับเราจะเห็นเลยว่าในสังคมเนเธอร์แลนด์นะครับก่อนที่นโยบายนี้นะครับเรื่องการรุญฆาตมันจะกลายมาเป็นกฎหมายที่มันถูกปฏิบัติในปัจจุบันนี้นะครับมันมีเส้นทางประมาณ30 ปีนะครับมันดีเบตเรื่องนี้กันมา30 ปีนะครับมันไม่ได้ดีเบตกันปี2 ปีแล้วก็ประกาศใช้นะครับมันมีการดีเบตกันนะครับแม้แต่ในแวดวงนะครับวารสารทางการแพทย์ก็เหมือนกันนะครับมีการดีเบตตั้งแต่นิยามเรื่อง good date นะครับ good date มันคืออะไรนะครับการตายดีในแวดวงทางการแพทย์จริงๆมันคืออะไรแล้วก็แม้แต่ในอะไรนะครับในหน้าสื่อสารมวลชนในหนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีการดิสคัสเรื่องการรุญฆาตกันอย่างซีเรียสเลยนะครับแล้วก็เส้นทางนี้มันยาวนานมากนะครับจนสังคมนะครับเอาด้วยกับข้อเสนอของพรรคการเมืองแล้วก็จนมีพรรคการเมืองที่รับนโยบายนี้นะครับเข้าไปในสภาแล้วก็จนสามารถที่จะประกาศใช้ให้มันถูกกฎหมายขึ้นมานะครับที่ผมยกตัวอย่างเรื่องนี้ผมอยากจะให้ผู้ฟังเห็นนะครับว่าในสังคมเนเธอร์แลนด์มันเป็นสังคมที่มันมีวัฒนธรรมความอดทนอดกลั้นครับมันมีวัฒนธรรมของการเคารพความเห็นต่างของต่อคนอื่นต่อความคิดเห็นของคนอื่นที่มันอาจจะแตกต่างจากเราเขาเลยสามารถที่จะพูดเรื่อง good date กันได้ในพื้นที่สาธารณะเขาเลยสามารถที่จะอะไรนะครับนำกฎหมายการรุญฆาตนะครับซึ่งบ้านเราเนี่ยก็เคลื่อนไหวเรื่องนี้มาหลาย10 ปีแล้วก็ปัจจุบันกฎหมายฉบับนี้ก็ยังไม่ได้ถูกถือว่าเป็นอะไรนะครับถูกกฎหมายในบ้านเรานะครับแต่ว่าในสังคมเนเธอร์แลนด์เนี่ยเรื่องนี้มันคุยกันได้เรื่องนี้มันดิสคัสกันได้ในแวดวงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วก็ดิสคัสกันมาประมาณ30 ปีนะครับจนได้ข้อตกลงร่วมกันแล้วก็ถูกตรามาเป็นกฎหมายที่มันถูกกฎหมายนะครับเนี่ยครับผมอยากจะให้เห็นบริบทก่อนนะครับว่าทำไมการรุญฆาตนโยบายเนี่ยมันถึงสามารถที่จะมีที่ทางในสังคมเนเธอร์แลนด์แล้วก็อย่างที่คุณวินเซนต์ได้พูดนะครับว่าสังคมเนเธอร์แลนด์มันเป็นสังคมที่อะไรนะครับค่อนข้างจะยึดกับเสรีนิยมใช่ไหมครับแล้วก็การตัดสินใจส่วนบุคคลแล้วก็นโยบายนะครับเกี่ยวกับการรุญฆาตเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับของความเคลื่อนไหวเรื่องการยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางนะครับว่าผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะเลือกในการที่จะตัดสินใจในการที่จะได้รับการรักษานะครับจากเจ้าหน้าที่ด้านสุขภาพอย่างไรนะครับรวมทั้งเรื่องของการตายดีด้วยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2ก็คือว่าเรื่องของการลุญฆาตเนี่ยนะครับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์มันเป็นส่วนหนึ่งนะครับของนโยบายเรื่องend of life care หรือว่าการดูแลผู้ป่วยในระยะช่วงสุดท้ายของชีวิตนะครับนโยบายนะครับเรื่องการดูแลในช่วงสุดท้ายชีวิตในแต่ละประเทศก็จะให้ความสำคัญกับในแต่ละเรื่องนี้แตกต่างกันไปนะครับบ้านเรานะครับที่ยังไม่ยอมรับเรื่องของการลุญฆาตวิธีการการลุญฆาตให้มันมาเป็นส่วนหนึ่งของthe end of life care ใช่ไหมครับบ้านเราเลือก palliative care บ้านเราเลือกการดูแลแบบประคับประคองใช่ไหมครับดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบประคับประคองโดยที่ไม่ได้ไปช่วยให้เขาที่จะเสียชีวิตบ้านเราเลือกแนวทางในลักษณะนี้ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากเนเธอร์แลนด์ที่เขาเปิดนะครับให้กับเรื่องของการลุญฆาตได้อะไรพวกนี้นะครับอันนี้มันจะเป็นบริบทที่มันต่างกันนะครับระหว่างอะไรนะครับระหว่างเรื่องของมันไปสัมพันธ์กับเรื่องของนโยบายด้านสุขภาพของประเทศเรากับเนเธอร์แลนด์ที่มันแตกต่างกันด้วยนะครับมันแตกต่างกันแล้วก็ประเด็นที่2ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่มันสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของสังคมไทยครับเวลาที่เราเจ็บป่วยนะครับหรือว่าเวลาที่เราอะไรนะครับอยู่ในช่วงระยะสุดท้ายของชีวิตหรือว่าป่วยหนักนี่นะครับเวลาที่ใครสักคนหนึ่งป่วยขึ้นมานี่นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลนะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลมันเป็นเรื่องของลูกหลานมันเป็นเรื่องของญาติมันเป็นเรื่องของคนในชุมชนที่มันต้องเข้ามาช่วยกันในการที่จะเยียวยารักษาใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะมีผู้ป่วยสักคนหนึ่งนะครับในการที่จะตัดสินใจในการที่จะให้แพทย์ทำการลุญฆาตได้มันก็เลยเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะขัดต่อค่านิยมนะครับศีลธรรมของบ้านเราเพราะว่าในศีลธรรมของบ้านเราเนี่ยนะครับลูกหลานนะครับต้องมีหน้าที่ในการที่จะต้องดูแลพ่อแม่ยามแก่ชราใช่ไหมครับแล้วก็มันมีงานวิจัยนะครับทางมนุษยวิทยาอยู่จำนวนมากผมคิดว่าน่าจะแทบจะอะไรนะครับอาจจะคิดว่าเป็นนักสังคมศาสตร์โดยทั่วไปนะครับผมคิดว่ามีงานวิจัยที่มีข้อค้นพบทำนองเดียวกันนะครับว่าในสังคมไทยนี่นะครับลูกหลานนี่นะครับจะดูแลพ่อแม่นะครับในระยะสุดท้ายให้อย่างเต็มที่เลยนะครับหมดเงินหมดทองแค่ไหนก็จะต้องสู้กันให้ถึงที่สุดนะครับสู้ที่โรงพยาบาลนะครับไม่ไหวนะครับหมอบอกว่าไม่ไหวแล้วก็เอามาสู้กันต่อที่บ้านอย่างเงี้ยครับก็คือว่ามันก็เลยอาจจะค่อนข้างที่จะตรงกันข้ามกับบริบทสังคมของเนเธอร์แลนด์ที่เขาสามารถที่จะเปิดโอกาสนะครับว่าให้กับผู้ป่วยนะครับที่มีความเป็นค่อนข้างจะมีความเป็นปัจเจกบุคคลใช่ไหมครับสามารถที่จะเลือกการตายดีได้ในนิยามของเขาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ในสังคมเนเธอร์แลนด์ผมคิดว่าที่มันมีลักษณะสำคัญก็คือว่ามันเคารพความแตกต่างครับ good death นะครับในความหมายของผู้ป่วย good death ในความหมายของญาติแล้วก็ good death ในความหมายของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์มันไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกันก็ได้ครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับบริบทชีวิตอยู่กับเงื่อนไขต่างๆนานาใช่ไหมครับไอ้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นบริบทที่มันต่างกันนะครับแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผมได้ศึกษาเรื่องผู้ป่วยระยะสุดท้ายในเขตชุมชนเมืองนะครับก็จะประเด็นก็จะคล้ายๆที่ผมพูดนะครับว่าในกรณีของสังคมไทยนี่นะครับลูกก็ยังไม่พร้อมนะครับในเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลุญฆาตหรือว่าการอนุญาตให้อะไรนะครับพ่อแม่สามารถที่จะอะไรนะครับอนุญาตให้แพทย์เลือกที่จะตายได้อย่างอิสระอะไรพวกนี้นะครับเหมือนกับว่ามันเป็นบุญคุณนะครับที่ลูกหลานเนี่ยจะต้องทดแทนบุญคุณแล้วต้องดูแลพ่อแม่ของเราแม้ว่าจะเป็นในระยะสุดท้ายก็ต้องต่อสู้กันให้มันถึงที่สุดอะไรพวกนี้นะครับมีหลายกรณีที่ลูกหลานเนี่ยถึงขนาดต้องลาออกจากงานเพื่อที่จะมาดูแลพ่อแม่ที่เจ็บป่วยด้วยระยะสุดท้ายนะครับแล้วก็หมดเงินหมดทองไปแค่ไหนนะครับก็ไม่สนใจต้องต่อสู้ต้องยื้อให้มันนานที่สุดอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นศีลธรรมแบบสังคมเราซึ่งก็อาจจะแตกต่างจากที่เนเธอร์แลนด์อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าโดยสรุปนะครับผมคิดว่าข้อมูลนะครับหรือว่าประเด็นที่คุณวินเซนต์ได้นำเสนอในวันนี้ผมคิดว่ามันมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับมันมีประโยชน์ในแง่ที่ว่าช่วยให้เราเห็นนะครับว่านิยามของ good death นะครับหรือว่านิยามของการตายดีนี่นะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีนิยามเดียวหรือว่ามีนิยามที่อยู่ภายใต้กรอบคิดใดกรอบคิดหนึ่งที่มันเป็นหลักนะครับมันสามารถที่จะเป็น multiple ได้มันสามารถที่จะมีแตกต่างหลากหลายกันได้เลยอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เราจะ
ทำให้มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงมันก็ต้องเป็นสังคมในที่มันอะไรนะครับเป็นเสรีประชาธิปไตยใช่ไหมครับที่คนสามารถที่จะมีประเด็นอะไรทางสังคมสามารถที่จะเอามาวางบนโต๊ะเอามาดิสคัสกันเอามาคุยกันได้นะครับเหมือนกรณีของเรื่องการุญยฆาตซึ่งสังคมเนเธอร์แลนด์เขาคุยกันมา30 ปีนะครับก่อนที่จะถูกพรรคการเมืองนะครับนำเข้าสภาแล้วก็ถูกตรามาเป็นกฎหมายที่มันถูกกฎหมายอะไรพวกนี้นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่มันสำคัญนะครับโอเคครับผมก็หลักๆเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ก่อนเท่าที่ฟังดร.เอพูดก็คือว่าความคิดความเชื่อทางของแต่ละวัฒนธรรมจะเป็นตัวกำหนดเส้นทางการตายดีของแต่ละที่ด้วยนะคะอย่างเนเธอร์แลนด์มีความคิดความเชื่อเรื่องปัจเจกบุคคลเรื่องบุคคลเรื่องเสรีนิยมแล้วก็เลยเลือกยูทิเนเซียแต่ถ้าหากว่าสังคมไทยเราเลือกแบบประคับประคองเพราะเราอาจจะมีวัฒนธรรมเรื่องการดูแลผู้สูงอายุกตัญญูบางทีอาจจะเป็นเรื่องของบาปบุญกรรมการอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ครับแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการดูแลแบบประคับประคองหรือว่า palliative care ที่เนเธอร์แลนด์นี่ก็เข้มแข็งนะครับเขาทำงานกันเป็นอย่างสาขาวิชาเลยนะครับแล้วก็มีพัฒนาการที่น่าสนใจพอๆกับเรื่องของการุญยฆาตที่เราคุยกันวันนี้เลยครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราอาจจะมีเวลาสักประมาณ1.5 ชั่วโมงเราก็เลยเลือกหัวเรื่องยูทิเนเซียมาพูดคุยกันแต่ว่าในเบาใจสเปเชียลคลาสต่อไปอาจจะมีเรื่องของ palliative care ในเนเธอร์แลนด์ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะขอดูสักนิดนึงนะคะว่ายังมีคำถามจากทางบ้านหรือเปล่าค่ะตอนนี้ไม่มีคำถามแล้วค่ะก็ไม่ทราบว่าดร.เอมีจบแค่นี้ใช่ไหมคะอยากฝากคุณอุ๊ลองถามคุณวินเซนต์หน่อยค่ะว่าก่อนที่เราจะจากกันไปเรามีเวลาอีกสัก 2-3 นาทีคุณวินเซนต์อยากจะพูดอะไรปิดท้ายหรือเปล่าคะ Thanks. We have about 3 minutes left. Do you have any message that would you like to speak before we say goodbye? Well, the only thing I can say is that I understand that every country has their own way to deal with people who will some moment will die. But as you all know, it is going to be a fate that affects us all. Many people have told me that they regret that I've lost both my parents, not only my father, but also my mother. And all I can say is to be compassionate with everybody else, because sooner or later we'll all be in that same position. All I can say is be kind to them and give them the attention they deserve for bringing you and your on the planet, because at one moment they will not, once in the future they will not be there anymore, and all you want to do is be able to say to yourself, I've done everything that I could when it matters, because that's the only thing that will help you get through when your parents will no longer be alive. โอเคค่ะเบนเซนก็ฝากไว้นะคะว่าความตายแน่นอนค่ะมันเป็นความจริงที่พวกเราต้องเผชิญแล้วก็แน่นอนว่าถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยการมีความเอื้อทอนและกรุณาต่อกันโดยเฉพาะกับพ่อกับแม่ของคุณนะคะก็คือเรียกได้ว่าใส่ใจห่วงใยท่านสม่ำเสมอคุณจะไม่เสียใจในวันที่ท่านจากไปก็คือแสดงความกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่ให้สม่ำเสมอค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อความที่วินเซนต์ฝากไว้ว่าวันที่ท่านเสียไปแล้วเนี่ยเราจะไม่เสียศูนย์นะคะแล้วก็อย่างวันนี้อูก็ขอบคุณวินเซนต์มากนะคะเพราะว่าการที่คุณแม่ก็เพิ่งเสียไปเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมานี่เองเพราะฉะนั้นอูว่าการที่เมื่อคืนเขานั่งทำสไลด์แล้วมาเล่าเรื่องนี้โดยที่เขาไม่ร้องไห้หรือเขายังเข้มแข็งเล่าเรื่องนี้ได้ก็ชื่นชมมากนะคะเพราะว่าที่เขาสามารถที่จะผ่านตรงนี้มาด้วยความเข้มแข็งจริงๆค่ะแล้วก็เป็นทั้งคุณวินเซนต์ก็ได้รวบรวมทั้งข้อมูลประวัติศาสตร์รวมทั้งเอาเรื่องของส่วนตัวเนี่ยเพื่อที่จะมาแชร์ให้กับพวกเราได้ฟังกันอย่างเต็มที่เลยต้องฝากขอบคุณคุณวินเซนต์ด้วยนะคะแล้วก็บทปิดท้ายของที่คุณวินเซนต์บอกแน่นอนเลยค่ะว่าเราดูแลคนที่เรารักเสียตั้งแต่เขายังมีชีวิตอยู่ตรงนั้นแหละสำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเขาจากไปแล้วเขาก็รับรู้ไม่ได้อยู่แล้วล่ะแล้วเราก็อาจจะรู้สึกผิดด้วยถ้าเราดูแลเขาไม่ได้เต็มที่นะคะก็วันนี้ก็คือเบาใจ Classroom Special ค่ะ70 ปีของเส้นทางเดินสู่การตายดีของนโยบายของเนเธอร์แลนด์นะคะต้องขอบคุณผู้ร่วมรับเชิญแขกรับเชิญทุกท่านเลยนะคะทั้ง3ท่านคุณวินเซนต์เทอร์เบกนะคะคุณสาวนีคุณ
คุณสวนีคุณอุ๊ค่ะเชอเบกพึ่งคงพึ่งค่ะ พึ่งขอโทษนะคะแล้วก็ดร.ประชาทิพย์กตาค่ะแล้วสามารถจะติดตามเบาใจ Special Classroom นะคะหรือว่าเบาใจ Classroom ทั่วไปได้ในเพจ Facebook ของ Peaceful Day ได้นะคะเราก็จะมีรายการ Classroom แบบนี้ค่ะตลอดทั้งเดือนเลยนะคะสามารถเข้าไปดูได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาพอดีเลยค่ะต้องขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ